ทูทอดเสร็จแล้วอันนี้น้ำพริกหนุ่มนะเหลืออีกอย่างต่อด้วยผัดถั่วกันนี่ผัดถั่วฝักยาวซื้อมาแล้วก็นี่หมูสับหมักซีอิ๊วกระเทียมพริกที่เก็บไว้ที่ต้นอ่ะเอามาเก็บไว้จะเหี่ยวอยู่แล้วเริ่มกันเลยล้างกระทะเสร็จไว้แห้งก่อนนะได้แล้วผักชีเปียกถั่วฝักยาวซื้อมาก็หั่นใส่ถุงไว้ไม่งั้นมันจะแกะมันจะฝ่อใส่หมูใส่พริกนิดหน่อยเอาพริกลงไปผัดด้วยเลยกินง่ายๆนี่แหละทอดกระทูน้ำมันกระเด็นเต็มไปหมดผสมน้ำตาลนิดหน่อยดับน้ำหน่อยThank you.
ถั่วจะได้นิ่มๆจะได้กินอร่อยอร่อยไปล้างไฟเสร็จพอดีรอให้น้ำงวดก็ได้เลยมีงานเยอะแยะเลยรีบหน่อยไหนดูสิดูสิดูสินิดหน่อยซิดูซิปลานิดหน่อยเค็มเนื้อเค็มกินน้ำพริกก็มีรสชาติอยู่แล้วน้ำมันกระเด็นทอดปลาทูได้แล้วได้จริงดูสิดูสุกแล้วเตรียมตัวตักเลยร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้วอ้าวได้แล้วผัดถั่วผัดถั่วผัดถั่วใส่หมูง่ายอร่อยอร่อยใช้ได้อยู่นะครบเซตละกินข้าวได้